ผมหนักใจกับคราบในโถชักโครกมาค่อนข้างนานมีอยู่หลายชั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำชั้น2รู้สึกว่าคราบฝังแน่นมากๆอย่างที่เห็นตามขอบนะผมได้หินภูเขาไฟตัวนี้มาเป็นลักษณะแปลงนะครับเอามาขัดถูๆแบบนี้เลยทางซ้ายเนี่ยผมขัดไปแล้วทางขวาก็ขัดให้ชมยืนยันนะครับว่าจะเป็นแบบนี้มันเป็นการเอาหินมาขูดกับหินปูนที่เกาะอยู่แล้วก็อยู่บนเซรามิกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะสามารถขัดเอาคราบหินปูนออกได้แต่ว่าไม่ทำลายพื้นผิวของเซรามิกด้านหลังโถชักโครกนะครับแล้วก็จะหายไปแบบนี้นะเท่าที่สังเกตหินภูเขาไฟจะแข็งกว่าคราบหินปูนแต่ว่าจะอ่อนกว่าเซรามิกนะครับเวลาขัดเนี่ยเขาก็จะขูดเอาคราบหินปูนออกไปทั้งหมดเลยนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักนะครับแล้วก็อดทนนิดหน่อยคุณก็จะได้ความสะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับตอนนี้เรียบมากนะครับลองฉีดตัวนี้ดูก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นที่พอใจไม่มีรอยขึ้นบนชักโครกแต่หินปูนหายไปนะครับเนียนกริบเลยลองสัมผัสดูก็จะได้ความรู้สึกลื่นไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างชอบสามารถทำได้ดีนะครับในราคา13 บาทต่อชิ้นถือว่าคุ้มค่าครับแนะนำใช้งานได้เลยไม่มีผลเสียต่อสุขภัณฑ์แน่นอนนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคคุ้มค่าราคา13 บาทสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ